สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแก้วกาแฟเย็นครับเป็นแก้วพลาสติกหลังจากการดื่มแล้วเราไม่ได้ใช้งานครับทีนี้จะนำแก้วตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปเป็นขยะพลาสติกนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากแก้วกาแฟเย็นแก้วพลาสติกครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นแก้วกาแฟที่เหลือจากการกินแล้วนะครับผมคือเป็นพลาสติกรูปทรงสูงนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมทีนี้ผมจะนำมาเป็นที่เก็บถุงพลาสติกที่ใช้แล้วครับจัดเก็บง่ายแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับผมเป็นแก้วพลาสติกขนาดใหญ่ก็คือเป็นบรรจุกาแฟเครื่องดื่มกันครับหลังจากที่เราดื่มกันหมดแล้วก็นำตัวนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแก้วกาแฟครับแก้วพลาสติกครับผม
ครับ